เยอะมากเลยตอนนี้อยากแวะแล้วอ่ะด้วยความที่เขาเป็นเมืองที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกอ่ะนะคะก็จะออกเป็นแบบนี้อันนี้คือแบรนด์ขนมนะคะใช่ไอ้ขนมนั่นคิตาคาโร่เนี่ยเป็นแบรนด์เก่าแก่แต่ว่าเป็นพวกแฮกเกอร์อะไรเงี้ยเข้าไปชิมได้หมดอยากซื้ออะไรชิมก่อน